นิทานอีสปเรื่องหมาป่าในชุดแกะหมาป่าตัวหนึ่งหาอาหารได้ไม่พอกินเพราะคนเลี้ยงแกะเฝ้าคอยระวังฝูงแกะเป็นอย่างดีแต่ในคืนนี้มันพบหนังแกะตกอยู่ข้างทางวันรุ่งขึ้นเจ้าหมาป่าคุมหนังแกะย่องเข้าไปปะปนกับพวกแกะในทุ่งเลี้ยงสัตว์ไม่นานนักพวกลูกแกะน้อยก็ถูกลวงให้เดินตามไปอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะโดนสังหารตกเย็นวันเดียวกันนั้นหมาป่าก็เดินเข้าไปปะปนกับฝูงแกะอีกแต่กลับกลายเป็นว่าคนเลี้ยงแกะเกิดอยากกินซุปแกะขึ้นมาเขาจึงหยิบมีดแล้วเดินเข้าไปในฝูงแกะ แกะตัวแรกที่เขาจับได้นั้นและลงมือเชือดก็คือเจ้าหมาป่านั่นเองนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนชั่วร้ายมักเจอดีเพราะเล่ห์เหลี่ยมของตัวเองเสมอ